ดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่มิชชั่นทำด้วยใจโมเมนต์ไหนไม่ไหวบอกแรง EP 5 ใน EP ที่แล้วทั้ง 10 คนได้ Enjoy Moment แบบสุดเวียง ทั้ง Challenge ย้อนวัยที่ต้องใช้ทั้งความคิดและสติ ที่แข่งกันเอาจริงเอาจังยิ่งกว่าสอบเข้ามหาลัยซะอีก แต่มารวมพลังสามัคคีกันสุดๆ ก็ตอนลงโทษเพื่อนนี่แหละเอาสิอ่ะไหนๆก็ไหนๆเปียกต่อให้มันจบกับกิจกรรมท้าแดดท้าคลื่นที่เล่นเอาสะบักสะบอมกันทั้งแก๊งงัดพลังกายและพลังสมองเพื่อมิชชั่นสุดท้ายในบ้าน เพื่อช่วยเหลือเต่าทะเลตามความตั้งใจของเตตะวันนี้ลงเอาคอยแล้วนี้ปนิดนู้นอะไรก็อะไรนะไม่ไหวบอกแม่ มาถึง EP นี้เป็นครั้งแรกของการลงพื้นที่จริงเพื่อไปดูการทำงานของโครงการที่อยากช่วยเหลือประเดิมคู่แรกเตนิวตัวแทนโมเมนต์ทำงานไม่ไหวที่ตามไปดูการทำงานของพี่ๆอาสากู้ภัยที่ต้องเจอทั้งสถานการณ์ตื่นเต้นอย่าถอยสิหน้าที่ฉุกเฉินสายหนึ่งในเมืองต้นมีอาการเป็นเมานิ้วเหรอนิ้วหายและการรวมพลังกายพลังใจทำมิชชั่นที่ลุ้นและล้นสุดๆจนเก็บอาการไม่อยู่จะสำเร็จอย่างตั้งใจไหมไปดูกันเลยอะไรอย่างมันวอดจริงเหรอวอดจริงหมดแบบเราไม่ได้ไปแค่จับงูแล้วนะแสดงว่าอาจจะเป็นงูอันนั้นเขาน่าจะอยู่ในทวีปอเมริกาใต้ชาวโหดใช่ปะเรื่องจริงมาถึงก็มีเหตุเลยอ่ะยังเพิ่งกินข้าวเสร็จแต่ยังไม่ทันได้ย่อยเยอะๆจริงก็สมควรแก่เหตุหมายถึงว่าเพราะว่างูอ่ะมันเราไม่รู้ว่ามันจะออกมาทำร้ายหรือว่าอะไรคือเราก็ต้องรีบมาถึงเหตุการณ์ให้มันเร็วที่สุดแล้วปัญหาละอย่างหนึ่งอ่ะคือแบบตอนเราเจองูในบ้านอ่ะเราจะเห็นว่ามันอยู่ตรงนั้นแต่ว่าเลื้อยไปไหนไม่ได้ย้ายที่แต่ว่าหน่วยกู้ภัยไปถึงมันจะไม่อยู่ตรงนั้นนะพอไปถึงเข้าบ้านเขาแล้วเขาอาจจะว่าโอ๊ะไปบ้านนู้นแล้วพี่มาทำไมเนี่ยไม่ปกติเราไม่เคยแจ้งปกติคนแจ้งอ่ะต้องคอยดูอยู่ตลอดป่ะว่ามันอยู่ไปไหนว่ามันไปทางไหนแล้วเหตุการณ์จริงก็คงเป็นอย่างนี้นะพี่เขานั่งรออยู่รอแบบสแตนบายว่าถ้ามีเหตุฉุกเฉินเมื่อไหร่ก็ต้องรีบไปจะกินจะทำอะไรอยู่ไปแล้วมันต้องพร้อมตลอดเวลาสวัสดีนะครับสวัสดีครับขั้นตอนเราต้องทำยังไงนะอ๋อโอเคอะไรงูอะไรงูหลามบ้างเหลือมไม่ได้ขอดูลายก่อนอันนี้คืองูพันธุ์อะไรนะครับงูเหลือมแล้วทีนี้งูเหลือมมีพิษไหมไม่มีใช้รัดเอาอย่าถอยสิแน่จริงอย่าถอยสิประมาณ2 เมตรกว่าได้มั้งเนี่ย2 เมตรอ่ะอุ้ยนี่ครับทุกคนเห็นตรงหัวไหมครับตรงหัวมันเป็นลายสีดำถ้าเป็นลายสีดำอ่ะคืองูเหลือมถ้าเป็นลายสีขาวคืองูหลามจริงปะเนี่ยจริงมันอาปากสู้อุ้ย2.50 เมตรกว่าเกือบแตกคือเมื่อก่อนตรงนี้มันเป็นที่มันเป็นอะไรแบบเป็นคูหรือแบบเป็นนาตรงเนี้ยเคยเป็นที่จอดรถที่เป็นคนดูแลเป็นป่าตรงนี้แล้วทีนี้เจ้าของที่อ่ะเขาจะบูรณะใหม่เขาก็เลยโค่นต้นไม้หมดเลยพอโค่นหมดแล้วทีนี้ตอนที่โค่นเนี่ยแมคโครมาโค่นเนี่ยโลตัสมาด้วย4 ตัวค่ะจริงเหรอออกมาเลยอันนี้เดี๋ยวจับได้แล้วก็ปล่อยที่ไหนทางเราจับได้เราก็จะเอาไปส่งให้กับทางเมื่อก่อนเนี่ยเราจะส่งที่สถานสปภ.แต่ตอนนี้พื้นที่มันไม่มีเกินไปเราก็จะส่งตามสถานีดับเพลิงต่างๆนะครับซึ่งใกล้เคียงสถานีดับเพลิงเขาก็จะนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติก็ออกตามต่างจังหวัดอาจจะเป็นเขาใหญ่เป็นอะไรเงี้ยครับงั้นเดี๋ยวระหว่างนี้เอางูไปปล่อยเดี๋ยวเราไปสแตนบายที่ตรงศูนย์ฟู้ดชีพนะซึ่งตอนนี้คุณผู้ชมยังไม่รู้เลยว่าพวกเรามาทำอะไรกันเดี๋ยวเราไปบอกกันตรงนู้นโอ้สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะสวัสดีอย่างเป็นทางการแล้วก็นี่คือมิชชั่นทำด้วยใจโมเมนต์ไหนไม่ไหวบอกแรกเมื่อสักครู่นี้อุ้ยตายละตอนนี้ยังตื่นเต้นอยู่เหรอเหงื่อยังแตกแต่เมื่อกี้เหงื่อแตกจริงตรงเนี้ยโอ้โหยายเรื่องตื่นเต้นแต่ตอนเห็นงูเลยป่ะหรือตอนมันสู้ถึงจะตื่นเต้นตอนมันเดินเข้าไปมันเริ่มรู้สึกว่าอุ้ยมันมาแล้ว
คือถ้าใน4 เอพิโซดแรกของเราเนี่ยที่เราไปที่บ้านเนี่ยอันนั้นคือรู้สึกว่ารู้สึกอยากช่วยอะไรก็เล่นเกมใดๆเล่นเกมแล้วก็ไปช่วยเหลือเขาวันนั้นน่ะแค่แบบเล่นเกมช่วยเฉยๆเราก็รู้สึกดีใจเลยใช่ปะแต่วันนี้เลยอยากจะพาน้องๆ5 คู่มาลงพื้นที่มาดูว่าคนที่เราอยากจะช่วยเขาเนี่ยจริงๆเขานะใช้พลังทั้งพลังหัวพลังกายกันขนาดไหน ซึ่งของเราเป็นตัวแทนของแฮชแท็ก ทำงานไม่ไหว ทำไมเลือกอยากจะมาช่วยพี่ ตอนที่เตกับนิวคุยกันว่าอย่าแบบน่าสนใจที่มาดูตรงนี้เพราะรู้สึกว่าพี่ๆที่เขาทำงานหนักมาทั้งวันอ่ะคืออย่างเราสมมติเราทำงานตั้งแต่สมมติเช้าถึงเย็นเลิกแล้วปุ๊บมันล้ามาเลยหมดแล้วใช่ปะ คือเราอยากจะพักผ่อนแล้วคือแบบพอมันเสร็จงานพวกรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้ไปชิลกันดี ทิ้ง กว่า ตัวแล้วแต่ว่าอันเนี้ยต้องมาสแตนบายแล้วคือต้องแบบกว่าไม่รู้จะมีมาเมื่อไหร่แล้วพอมีมาปุ๊บก็ต้องเขาเรียกว่าต้องตื่นตัวต้อง alert ตลอดเวลาพร้อมที่จะไปออกไปช่วยใช่เพราะบางงานมันต้องใช้อย่างที่เราเพิ่งไปดูมาจับงูอย่างเงี้ยจะมาแบบนึกออกปะมันต้องแบบมีโฟกัสมีแบบสมองกายมันต้องทำงานพร้อมให้หมดนึกออกปะ ๆดีมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเดี๋ยวทั้งเตนิวแล้วก็คุณผู้ชมจะได้มาดูว่าพี่ๆอาสาสมัครกู้ภัยเนี่ยนะครับเขาเหนื่อยมาทั้งวันเขายังมีพลังที่จะมาส่งต่อแบบความช่วยเหลือให้กับคนรอบข้างอย่างไรต่อ ครับผม นะ เนื่องจากว่าคืนนี้ของเราเนี่ยก็น่าจะต้องอีกยาวนานใช่ไหมครับคืนนี้ก็เลยอยากจะให้พี่ๆเนี่ยดื่มแบรนด์กันครับจะได้มาเพิ่มพลังกายแล้วก็บูสต์พลังกันด้วยครับ ใช่ครับเดี๋ยวพวกผมอยู่ช่วยอีกแรงหนึ่งครับ ไม่รู้จะอยู่ช่วยหรืออยู่เป็นภาระแสดงว่าจริงแต่ที่เมื่อกี้น้องบอกว่ากลางวันน่ะช่วงกลางวันพี่ๆก็คือมีงานประจำทำกันอยู่ ใช่ครับ คือทุกท่าน ใช่โดยส่วนมากเราก็จะใช้เวลาว่างนะครับเวลาว่างหรือว่าหลังจากงานประจำ ทุกคนแบบที่เป็นอาสามาช่วยไงอย่างคุณพี่ไม่ได้ตังค์ถูกไหม คำว่าอาสาสมัครไม่ได้ไม่มี ไม่มี ค่าตอบ เบี้ย แทน เลี้ยงเป็นเรา ใช่ครับไม่มีค่าตอบแทน จริงป่ะที่หลายคนแบบเช่นแบบค่ารถค่าน้ำมันอะไรอย่างเงี้ย ก็ ดูแลเอง เริ่มจากตัวเองก่อนคือแม้กระทั่งเครื่องแบบนะครับอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรถอุปกรณ์ต่างๆ ทุนส่วนตัวครับปรบมือ แล้ววันนี้นะคะก็จะมีบทเพลงเธอผู้ไม่แพ้จากเตและนิวร้องเป็นไม่มีเหรอปะโถงั้นเป็นเพลงสาวลำวงเพื่อสร้างความคึกคักก็ไม่มีอีกคืออย่างที่หนึ่งก็คือพอมีอย่างนี้แจ้งมาปุ๊บเราก็ต้องวางแผนเลยใช่ปะ ใช่ครับถ้าสมมุติเรารับแจ้งเหตุมานะครับเราก็จะประสานงานหรือแจ้งไปทางมูลนิธินะครับว่าเนี่ยมีการร้องขอความช่วยเหลือมาพอเรารับแจ้งมาเสร็จทีนี้เราก็จะมารวมสภาพกำลังของเรานะครับแล้วก็เสร็จแล้วเราก็ลงพื้นที่หน้างานประสานกับทางหน้างาน เพื่อที่จะมาวางแผนร่วมกันแบ่งหน้าที่กัน ไม่มีเคสตลกๆวะ ผมรับแจ้งเนี่ยว่าเป็นเคสจักรยานยนต์ล้ม แล้วคนเจ็บเนี่ยหมดสติเราก็รีบทำการเคลื่อนย้าย แล้วเราก็ใช้ความเร็วในการเดินทางไปโรงพยาบาลแล้วระหว่างทางเนี่ยก็ตกหลุมลูกระนาดนะครับแล้วเขาก็ลุกมาจากบ่อเราเนี่ยตอนไหนไม่รู้เขามาเคาะกระจกพอเขามาเคาะกระจกปุ๊บผมก็บอกเอามีอะไรทำไมต้องขับเร็วนู่นตอนที่รับแจ้งเนี่ยลุงเจ็บหนักนะไม่ได้สติผมถึงรีบไปโรงพยาบาลผมก็บอกคุณลุงถ้าคุณลุงอาการดีแล้วเนี่ยผมขอแวะไปดูตรงนี้ก่อนนะมันอยู่ระหว่างทางที่จะถึงโรงพยาบาลพอผมไปถึงที่เกิดเหตุปุ๊บผมก็ลงไปช่วยคนเจ็บก่อนพอรถอาสาด้วยกันเนี่ยมาถึงที่เกิดเหตุผมก็บอกกันเดี๋ยวผมเอาคุณลุงไปก่อนนะผมมาเปิดฝาท้ายคุณลุงหายคุณลุงถอยไปจากหลังรถผมประมาณ20 เมตรไปยืนโบกรถให้โบกรถไม่ให้รถไปชนรถผม นี่ก็เรื่องเจ๋งเลยนะ นั่นขึ้นรถครับไปโรงพยาบาล ก็คือผู้ช่วยผู้เจ็บผู้ป่วยไป พอเรามาช่วยเขา อาสาอีกที เขาก็มาช่วยคนอื่นต่ออีกที ให้อินฟอร์เวิร์ดคุณพี่ทำยังไงให้มันตื่นตัวแล้วมันมีแบบ มีวิธีคุมสติไหมครับคุมสมาธิให้เราแบบนิ่งที่สุดเลย คือแต่ละคนในเมื่อมาถึงรับแจ้งว40คืออุบัติเหตุเราไม่รู้เลยว่าข้างหน้าอาการหนักอาการมากน้อยคือนั่งในรถเราจะเตรียมใจไปก่อนละพอไปถึงที่เกิดเหตุปุ๊บโอเคสิ่งแรกที่ต้องทำคือประเมินสถานการณ์ตั้งสติเพราะก่อนเราจะช่วยเหลือคนอื่นเราต้องตั้งสติเราให้ได้ก่อนประมาณนี้ครับ มันมีเคสที่จะแบบเหนื่อยชิบหายเลยอะแบบแต่ยังต้องไปต่ออะไรเงี้ย CPR อ๋อเขาอยู่นานมากกี่นาทีครับโดยเฉลี่ยมันน่าจะนานมากเพราะยังไง แล้วเราต้องปั๊มอย่างเงี้ยเป็นชั่วโมงนี้เลยเหรอฮะ กำลังไม่ไหวแล้วเราอ่อนล้าแต่ว่าต่อหน้าเราก็ยังต้องทำต่อเนื่อง เออ นะครับใช่เพราะแรงกดดันของรอบข้างเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือความรู้สึกของเราจิตใจที่เราอยากจะช่วย จุดประสงค์มันคือช่วยให้ถึงที่สุดถูกไหม ใช่ เพราะฉะนั้นถ้ามันยังช่วยได้ ใช่ครับ เราถึงเราจะเหนื่อยเราก็จะต้องช่วยอยู่คุณพี่เราตอน CPR คุณพี่ร้องเพลงอะไรในใจอ่ะเขาบอกเดี๋ยวนี้ใช้ฟอร์จูนคุกกี้จังหวะมันเท่ากันจริงๆใช่ไหม คันนี้เป็นรถส่วนตัวของผม
อุปกรณ์ข้าวของในเนี้ยก็คือจัดหากันเองเหรอฮะ หาเองทั้งหมดครับก็อาจจะมีผู้สนับสนุนบ้างหรือว่าแม้กระทั่งผู้บาดเจ็บหรือผู้ป่วยที่เราได้ไปช่วยเขากลับมาตอบแทนเรามาสนับสนุนว่าขาดเหลืออะไรบ้างเขาก็อยากทำบุญร่วมกันอะไรเงี้ยครับ มันต้องใช้อะไรเยอะๆ มีอะไร ขาด ที่ อะไรอยู่ แบบขาดบ่อยๆบ้างไหมครับหมายถึงว่าแบบซื้อมาแล้วก็หมดเร็วหรืออะไรที่ต้องซื้อบ่อยๆ ที่เป็นอุปกรณ์สิ้นเปลืองเลยก็จะเป็นอย่างเช่นถุงมือ ถุงมือ ผ้าก๊อซน้ำเกลือในการ ใช้บ่อยๆ ที่เราใช้ในการล้างแผลคือเรียกว่าอุปกรณ์สิ้นเปลือง เหนื่อยเหมือนกันนะ จนกว่าจะกลับมาหายใจชีพจรเต้น ใช้แรงใช่ อะไร ไหม เงี้ยนะครับคุมจังหวะช้าไปครับนี่แหละครับคุมจังหวะไว้อันไหนที่ยายบอกว่า Fortune Cookie เนี่ยนิวลองนี้เดี๋ยวลอง Fortune Cookie ดิ โคอิสุรุฟอร์จูนคุกกี้มาลุ้นดูสิอาจจะเจอของบางที่ยังรออยู่ เฮ้จริงด้วยอ่ะ อุ้ยฟอร์จูนคุกกี้เพราะว่าฟอร์จูนคุกกี้สามารถใช้ได้ ตอนเล่นเป็นหมออ่ะเขาบอกว่ามันจะเป็นจังหวะเหมือนบีทมันจะเท่าจังหวะหัวใจพอดี แล้วทำไมเราไม่เอาเพลงจังหวะหัวใจเลยครับไปค่ะตึ๊ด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  เอ้ยตรงนะ อีกหนึ่งอย่างที่เราเห็นว่าเป็นการอบรมเบื้องต้นของพี่กู้ภัยเลยถูกไหมฮะก็คือเรื่องของการปฐมพยาบาล ใช่ครับ แต่เราจะปฐมพยาบาลกับคนที่เสียชีวิตไปแล้วยังมีเหรอตายขอโทษ สำหรับเคสนี้จะเป็นการปฐมพยาบาลเกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บมีอาการทางกระดูกสถาบันบ้านเราคือแขนหักขาหักใช่นะครับแขนหักขาหักก็จะมีอยู่2อย่างก็คือหักในกับหักนอกหักในก็คือหักด้านในที่ไม่มีบาดแผล นะครับค่ะ นอกคือทิ่มออกมาเลย ทิ่มออกมามีบาดแผลเปิดนะครับเรียกว่าโคดเฟกเจอร์กับโอเพนเฟกเจอร์นะครับการดามคือการยึดตึงให้แน่นยกตัวอย่างเช่นคนไข้ครับขาขวายกได้ไหมครับได้ค่ะยกได้แสดงว่าไม่หัก ก็ไม่งั้นก็ไปค่ะเสียเวลาค่ะเสียเวลาให้คนเจ็บจริงขอเชิญที่หักจริงมาค่ะ วิธีการดามนะครับสังเกตเราอย่างที่บอกนะครับเราจะยึดตึงขานะครับให้อยู่กับไม้ดามเพื่อที่ไม่ให้ส่วนที่หักนะครับขยับขยื่นนะครับเพื่อนำส่งโรงพยาบาลในระหว่างการเดินทาง วิธีการดามนะครับเราจะใช้ไม้ดามนะครับ คือยกพอยกก็ยกทั้งไม้เลยถูกไหม ยก ฮะ ทั้งไม้เลย ก็เป็นทั้งระบบ แล้วเราก็จะใช้นะครับ ไป อิ ทั้ง ลา ระบบ สติกหรือ EB นะครับหรือก๊อตยืดในการพัน เอาเรียบร้อยแล้วอันนี้เรียบร้อยแล้ว โอเคนะครับอันนี้ก็คือการดามลักษณะการดามคือยึดตึง สังเกตขาท่อนล่างเราจะไม่สามารถขยับขยื่นได้ งับไว้ไงงับไว้ วันนี้ได้เรียนรู้ไปหลายอย่างเราก็ไม่รู้สังเกตหรือเปล่าว่ากู้ภัยเนี่ยจริงๆต้องทำงานแข่งกับเวลาถูกไหมฮะ ใช่ครับเราต้องถึงสถานที่เกิดเหตุให้เร็วที่สุด แล้วก็อย่างที่เราเจอบ่อยๆ ก็คืออาจจะรถมูลที่รถพยาบาลทำไมมีการขับย้อนสอน กฎหมายกำหนดไว้ว่าการขับย้อนสอนนะครับต้องใช้ความเร็วของรถมูลนิธิรถฉุกเฉินใช้คำว่ารถฉุกเฉินอัตราความเร็วไม่เกิน 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในการย้อนสอน และต้องย้อนในทิศทางด้านใดด้านหนึ่งเท่านั้น เหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่พี่ที่อยู่หลังพวงมาลัยก็ต้อง เป็นข้อกำหนด เป็นข้อกำหนด ใช่ครับ เช่น เป็น กัน ข้อกำหนดข้อบังคับ เมื่อกี้เห็นคุยว่าสิ่งที่เป็นแบบค่อนข้างสิ้นเปลืองมากคือพวกอุปกรณ์ ปฐมพยาบาล อุปกรณ์ปฐมใช้และใช้และทิ้ง อยากเพิ่มนะตอนนี้เราวางเอาไว้เดี๋ยวเราจัดหามาให้เนี่ยภายในมูลค่า 30,000 บาท แต่ว่าถ้าเตกับนิวเนี่ยปฏิบัติภารกิจวันนี้เสร็จเนี่ยเราจะคูณ 2 ให้เลยเพราะฉะนั้นวันนี้คุณจะต้องช่วยเพื่อเงิน 60,000 บาทกับมิชชั่นทำให้ไวโมเมนต์ปลอดภัยไม่ไหวบอกแรกกติกานะวันนี้คุณจะต้องรับบทพลขับ ให้ถึงจุดหมายปลายทางเนี่ยวน8 รอบให้เร็วที่สุดเสร็จปุ๊บคุณจะต้องลงมาเข้าเฝือกปฐมพยาบาลให้ถูกต้อง โอเค เช่นกันวันนี้สิ่งหนึ่งที่ได้เรียนรู้คือการเตรียมพร้อมตลอดเวลา ครับ ใช่ไหมการเตรียมพร้อมไม่มีพลังตลอดเวลาแล้วก็โดยเฉพาะการควบคุมอารมณ์และความตื่นเต้นเพราะฉะนั้นคุณจะมาโลกอย่างนี้ไม่ได้กติกาในการเข้าเฝือกขานอกจากคุณจะต้องทำให้ถูกต้องภายในเวลา2 นาที คุณจะต้องใส่เครื่องวัดชีพจร อัตราการเต้นของหัวใจด้วย ถ้าเกิดว่าคุณตะวันคุณโลกแล้วมันดีดขึ้นไปเกิน100นะเกิน100ถือว่าคุณเฟลนะ อันนี้ให้ไวเสร็จปุ๊บไปเข้าเฝือกเวลา2 นาที และคุมตัวเอง คุณต้องการตัวช่วยอย่างแบรนด์ซุปไก่สกัดก่อนไหม ต้องการครับ ขอหน่อย เราจะเริ่มต้นนะครับ
มิชชั่นทำให้ไวโมเมนต์ปลอดภัยไม่ไหวบอกแบรนด์รอบแรกจากคุณตะวันวิเชิญค่ะไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับคุณอย่าไปชนอย่าไปออกนอกถนนสิครับคุณตะวันคุณหายใจเบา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  โอ้ยรถ เข้าไปค่ะ รถพังแล้วมั้งเนี่ยโอ้ยรถสั่นเลยอุ้ยเจ๊งใหญ่เลยอะ ตอนนี้มาอยู่ที่ตำแหน่ง31แล้ว ไปให้พ้นไปให้พ้น หมดเวลา เลข2แล้วค่ะเลข2แล้วค่ะ แหม มีเคสแล้วมีเอาไปหยุดก่อนหยุดเอาไปมีเคสมี รอยข้ามแยกลำสะเลเราจะมีการจัดการจราจรหรือว่าอันนี้ไว้ให้ คือข้างหน้าเขามีเคลียร์ให้ใช่ไหมครับ ใช่ครับ สมมติเราตอบรับแล้วทีมอื่นจะมาอีกไหมครับ หรือว่า เวลามีเหตุเนี่ยแต่ละทีมแต่ละจุดที่กระจายกันอยู่บางที่เราไม่ได้อยู่ด้วยกันก็จะมาช่วยกันนะครับอำนวยความสะดวกด้านการจราจรหรืออย่างที่บอกครับเราไม่รู้ว่าผู้บาดเจ็บอาการมากน้อยแค่ไหนและรถที่มาอุปกรณ์พร้อมมากน้อยแค่ไหน แล้วก็มาคุยกันอีกทีหนึ่ง ใช่ ขอ1 มิลเบื้องต้นมีอาการเป็นเมา เรามูฟขึ้นบอร์ดขยับเข้าก่อนคนเจ็บนอนนิ่งๆนอนนิ่ง ตะวันเราหลบทางนี้ดีกว่าจะได้ไม่เกะกะเขาเร็วมากเมื่อกี้พอ อุ๊ย แจ้ง เขาหลับเลยอะเขาหลับเขาหมดสติเลยเหมือนเขาหมดสติเลยอะ เหมือนที่เขาสื่อสารกันคือว่าผู้มีอาการมึนเมา คือถ้าแม่งสติไม่ดีอ่ะหรือว่าระบบมันไม่ได้อ่ะ ใช่มันจะช้ามาก มันจะช้าลงไป มันจะประมวลผลไม่ได้ คือ นะ น่าจะแบบมันแบ่งงาน ๆเดี๋ยวบล็อกเอาไว้ก่อนนอนนิ่งๆนอนนิ่งๆเดี๋ยวสไลด์บอร์ดนะสไลด์บอร์ด1 2สไลด์บอกไว้ลองไฟฉายดูชิ้นส่วนนิ้วให้หน่อยนิ้วก้อย เมื่อกี้พี่ก็บอกว่าแบบเมื่อกี้เขามีการขอผู้เชี่ยวชาญระดับแอดวานซ์ขึ้นมา แอดวานซ์ขึ้นมาเพราะว่าแบบ เพื่อมาดูอาการ เลยเพราะว่าเล่นมาจากศูนย์เอราวัณมาจากอะไรอย่างงี้ ช่วยบอกเราไหมนิว ไปครับไปเลยไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับไปเลย นะครับ นิ้วเหรอนิ้วหายนิ้วก้อยขาดช่วยดูหน่อยเขาบอกนิ้วก้อยขาด ดูข้างใต้รถตรงใต้รถหน่อย ได้รถที่ผมพี่ ให้เรา ดู ช่วย ให้ หา แล้ว นิ้ว ไม่ ก้อย มี เถอะ มา เขาจะได้เผื่อต่อกลับได้เฮ้ยอุบัติเหตุเรารู้ยังครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เบื้องต้นเราพบแค่จักรยานยนต์ของผู้บาดเจ็บแต่ คนเดียว ยังไม่รู้ว่าเขาล้มเองหรือว่ามีคู่กรณีถูกชนหรือเปล่าเราอันนี้ยังไม่ จะ เจอ ล้มรุนแรงนะ อยู่นิ่งๆคนไข้ใจเย็นๆใจเย็นๆนอนนิ่ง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 ๆจะเปลี่ยนถ่ายข้างล่าง อันนี้คือคนเจ็บไปแล้วขึ้นคันนี้ไปเมื่อกี้102 ไปแล้ว ยังได้อยู่ต้องใช้เวลาแป๊บหนึ่งอ่ะถึงจะสามารถคุมตัวเองให้ ตั้งสติ เพราะสติว่าจะทำอะไรแต่ว่าตอนแรกเราไม่เคยเจอเหตุการณ์อุบัติเหตุเนี้ย เมื่อกี้เราคุยกันว่ามีอาสาอยู่แบบ 20 กว่าคน เยอะมากใช่ แต่ว่าเขาทำงานแบบ ทุกคนแบบ ประสาน แบ่งงาน แบ่งกันได้ด้วยความรวดเร็วเลยไม่ต้องเราไม่ต้องมีใค ก็ ร คือ สั่ง ก็คือ ลยะ เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุอย่างที่บอกครับเราจะรู้หน้าที่กัน ปรบมือให้ก่อนมีกำลังใจจะช่วยเขาเยอะขึ้นหรือยังมิชชั่นทำให้ไวโมเมนต์ปลอดภัยไม่ไหวบอกแบรนด์เราเริ่มต้นการแข่งขันแรกที่คุณ นิว วิก่อนนะ ไปแล้วค่ะ ต้องให้ได้เท่าไหร่นะครับ ต้องทำให้ได้ไม่เกิน 20 วินะคะลูกนิวของแม่ทำได้ดีมากค่ะ โชว์โทษต้องไม่เกิน2 นาที 30 วิครับ ตอนนี้นะคะน้องนิวอยู่ในอันดับที่ 35 จาก 40 ซึ่งไม่แย่เลยนะคะ ตอนนี้กำลังจะแซงไปอีกจำนวนมากแล้วค่ะกำลังจะแซงไปอีก3คันนะคะแล้วก็อันนี้ไม่ปลอดภัยเลยนะคะแลบ2คันของเวลาได้ดีมากค่ะ ได้อยู่ ตอนนี้ ได้อยู่ ขึ้นมาอยู่อันดับที่ ได้เลย 30 ไม่ นะ เกิ คะ น ตอนโค้งเธอไม่ถอนเลยไม่ถอนหน่อยหรอกหน่อยเดียวยังไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะยังได้ไม่เกิน 20 วินะคะยังทันอยู่ค่ะยังทันอยู่ค่ะตอนนี้นะคะ กระโปรงเปิดกระโปรงหลังด้วย โอ้ยมันไม่ดีรอบเมื่อกี้อ่ะ อีกนิดเดียวค่ะ โอ้ยอย่าเข้าป่าล้อจะหลุด อีกสอง ถึงรอบได้ อันนี้เป็นแลบที่ 7 นะคะ ข้างไหนเจ็บไม่เจ็บ
ถามด้วยขยับได้ไหมขยับ อ ได้ ย่า ไหม ไปทำให้เขาโลกสิ อ้าว เริ่มต้นมาใช้ได้ไหมคะพี่หนึ่ง ได้ครับ ผ่านไป1 นาทีนะคะ ถือว่าใช้ได้ทีเดียว ถ้ากลัวมันจะหลุดก็คือปรับเข้าไปในเนื้อเขาเลยได้ โอเค โอเค เวลาใช้ได้นะคะดิฉันขอเช็คอันนี้ค่ะ โอเค อันนี้ผ่านไหมคะ อันนี้ผ่านไหมคะ โอเคผ่านครับ เย้ ถือว่าอนุใช้ได้ ไม่เร็ว แล้วมือสั่นทำไมเรายังไม่ได้เริ่มเลย ยังไม่หายเลย 102 แต่เมื่อกี้ยังเป็น101เลยอะของเป็นเกมใหม่ได้ไหม ไม่ได้ มัน เริ่มแล้วนะคะ อย่าเหยียบย่าบอกว่าอย่าเหยียบย่า ในรอบที่ 1 ผ่าน เอา โค้ง เลี้ยว ไหม เอากดอันนี้ ใช้ได้ เหยี ใช้ ยบ ได้ใช้ได้ เออ ค่ะทำได้ดีค่ะ อย่าเหยียบย่า รู้แล้ว เออ ตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่ระดับ30 อุ๊ย แล้ว เร็ว นะคะ ๆอุ้ย 1858 นะคะ รอบรอง เหยียบย่ายแล้วเหยียบย่ายแล้ว เดี๋ยวสิอย่าลดเลท ไม่ถึงเวลาหมดก่อนนะ เดี๋ยวสิ มันต้องเร็วกว่า เร็วๆ เกมโอเวอร์ เกมโอเวอร์นะคะ ตะวันทำไปได้ 2 นาที 31 ใช่ ไปแหละไปต่อ เจ็บไหมเจ็บไหมวัดอะไร วัดคนไข้เลยว่าวัด ใจเย็นๆค่ะ ตอนนี้คุณ กับด้านไหนครับ ตะวันคุณต้องลนลานน้อยกว่านี้ค่ะ โอ้ยเจ็บอยู่ โอเคครับ ผ่านนะคะ โอเค อันนี้ผ่านนะคะ เรามาดูอัตราการเต้นของหัวใจของตะวันตอนนี้นะคะ119 เราถือว่ายังไม่เลยป้า เร็วคุณยังเหลือเวลาอีก ออกเป็น 30 วิ สงบสใจใช่ป่ะ ใช่ นิ่งๆนะค่อย ขึ้นไปแล้ว มึงมันขึ้นไปเรื่อยๆแล้วว่าหายใจดิ อีกประมาณ 15 วิ ๆอุ้ยต่างวันละ โอเค ถือว่าผ่าน ถือว่าผ่าน ถือว่า แต่ ผ่าน ให้พาไปฝึกเป็นอาสาจริงรับไหมคะพี่หนึ่ง ก็คือให้ไปนั่งสมาธิที่คนกล้าก่อนจำเป็น1 เดือนแล้วจึงนำมาส่งปฏิบัติ สรุปมิชชั่นนะคะทางการขับรถนะคะทำเวลาให้ได้ไม่เกิน 2 นาทีครึ่งโดยรวมทั้งสองคนผ่านการใส่เปลือก ครับ นะคะ ให้แน่นหนาสวยงามผ่านทั้งคู่ในเรื่องของการควบคุม ฮาร์ดเรท ฮาร์ดเรทผ่านไป 1 ไม่ผ่าน1อ่ะเพราะฉะนั้นมันก็5 จาก 6อ่ะเนาะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าผ่านละกันวันนี้แล้ววันนี้นะคะรายการวิชั่นทำด้วยใจโมเมนต์ไหนไม่ไหวบอกแบรนด์นะคะ วันนี้ขอมอบนะคะ อุปกรณ์จำเป็นในการปฐมพยาบาลนะคะทั้งผ้าก๊อซถุงมือน้ำเกลือใดๆนะคะมูลค่า 60,000 บาท นอกจากนั้นยังมีนะคะชุดเฟือกดาวสุญญากาศอีก 3 ชุดตามที่ขอมาเลยฮาร์ดคอล่าอีก 5 อัน ถังออกซิเจน 5 ถังนะคะ รวมมูลค่ารวมๆแบบถั่วๆไปเลยนะ100,000 บาทไปเลยวันนี้ โอ้ย และที่สำคัญนะคะ วันนี้เราจะได้เห็นเลยว่าพี่ๆเนี่ยกู้ภัยเนาะเราไปแป๊บเดียวเรายังต้องตั้ง ต้องใช้พ แบบ ลัง ตั้งพลังมากขนาดนั้นนะคะ แล้วก็ต้องเป็นคนที่ทั้งทำงานในช่วงกลางวันกลางคืนก็ยังต้องมาสแตนบายเตรียมพร้อมคำว่าเตรียมพร้อมนี่คือต้องพร้อมจริงๆอ่ะ2 นาทีต้องแบบขึ้นรถแล้วก็จัดการออกให้เสร็จอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น จริงพี่ เราเชื่อว่าอยากจะเป็นส่วนช่วยในการบูสต์พลังนะคะทั้งพลังสมองพลังร่างกายแล้วก็รวมไปถึงพลังใจด้วยนะคะ แล้วก็หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจในการให้ทุกๆคนนะช่วยกันทำความดีเพื่อสังคมนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้มอบแบรนด์ซุปไก่สกัดให้นะคะ ทั้งหมดนี้เลย ยังไงนะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับพี่ๆอาสานะครับมูลนิธิสยามรวมใจนะครับปู่อินศูนย์หัวหมากด้วยนะครับที่ทำให้โมเมนต์ที่ไม่ไหวของเราเนี่ยกลายเป็นโมเมนต์ที่ใจฟูขึ้นมา ถูกต้องขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ คือวันนี้ของพวกเราเนี่ยเสร็จแล้วแต่พี่ๆทุกคนเนี่ยภารกิจของพวกพี่ยังไม่เสร็จเนอะคือพรุ่งนี้แล้วก็อีกทุกๆวันเนี่ยพวกพี่ต้องแบบผลัดเปลี่ยนกันเข้ามาดูแลงานตรงนี้แล้วก็ไหนๆจะมีเรื่องงานประจำของตัวเองอีก งานจิตอาสาแล้วก็มีคนรอบตัวหรือว่าครอบครัวต้องดูแลอีกครับอยากให้พี่ๆแบบมีอะไรอยากบอกทุกคนหรือว่าฝากส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนไหมครับ ครับก็อยากฝากถึง
พี่น้องทุกคนนะครับหรือประชาชนทั่วไปนะครับกรณีงานจิตอาสาอย่างที่บอกนะครับหากเป็นไปได้ถ้าได้ยินเสียงสัญญาณนะครับไซเรนนะครับก็คือเสียงสัญญาณที่บ่งบอกถึงเหตุฉุกเฉินต่างๆนะครับก็ขอความร่วมมือนะครับพี่น้องที่ใช้รถใช้ถนนนะครับการจราจรต่างๆนะครับช่วยหลีกทางให้รถพยาบาลนะครับนั่นหมายถึงเวลาและชีวิตนะครับขอบคุณครับ โอเค ได้เลยนะคะวันนี้เป็นไงมั่ง พูดตรงๆก็คือเป็นวันที่เรามากันนานมากเป็นวันที่เหนื่อยแต่ว่าเขาเรียกใจฟูจริงๆคือใจฟูเวลามองพี่ๆเขาแล้วแบบ แล้วเขา เขาทำด้วยความอยากช่วยคนแล้วบริสุทธิ์จากใจเขาจริงๆ แล้วพอเขาได้ช่วยเหลือคนเนี่ยมันพอเราออกไปช่วยเหลือจริงๆมันรู้สึกแบบ มันดีจริง เฮ้ย ๆ มันไม่ช่วย หน่อยๆนะ ใช่มันเหมือนแบบได้ทำอะไรที่มีประโยชน์กับ ใช่ คนอื่นๆ คนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยครับ เรียกว่าพอใจมาแล้วมันมาพร้อมกับความพร้อมทั้งเรื่องของร่างกายทั้งเรื่องสมาธิทั้งเรื่องสมองอะไรอย่างเงี้ยวันนี้แบบงานก็คือสำเร็จรุ่ร่วงจะเห็นว่าทุกอย่างแบบ สุดยอด ประสิทธิภาพดีมากจริง ๆนะคะแบบวันนี้ยังไงขอบคุณต้องขอบคุณเธอสองคนด้วย ครับผม และนอกจากนี้นะคะเรายังมีอีกหนึ่งกิจกรรม ซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยจะสามารถที่จะมาร่วมทำกับไม่ใช่แค่เตนิวนะกับทั้ง 5 คู่เลย ครับผม ใช่ครับ คืออะไรจ้าน้องนิว เราสามารถนะครับมาร่วมรุ้นนะครับเป็น 50 ผู้โชคดีนะครับได้เป็นส่วนหนึ่งใน Special Music Video นั่นเองนะครับกับพวกเราทั้ง 10 คนนะครับในกิจกรรมโมเมนต์ไหนก็ไหว Filter Challenge นั่นเองนะครับแค่เข้าไปที่ TikTok นะครับแล้วก็สุ่มให้เจอนะครับ Filter Challenge นะครับประจำคู่ที่คุณอยากจะร่วมสนุกด้วย แล้วก็ทำตามคำสั่งที่ได้นะครับ จากนั้นนะครับโพสต์คลิปลงใน TikTok หรือใน Twitter ของตัวเองนะครับเปิด Account ให้เป็นสาธารณะด้วยนะครับแล้วก็เขียนแคปชั่นแชร์โมเมนต์ที่ตัวเองไม่ไหวนะครับแล้วก็ติดแฮชแท็กนะของศิลปินที่คุณเลือกอย่างเช่น ถ้าเป็นของคู่เตนิวเนี่ยก็เขียนว่าแฮชแท็กทำงานไม่ไหว ถ้าเป็นคู่โฟจะมีนายก็จะเป็นแฮชแท็ก เรียนไม่ไหว ใช่ต้นนะคะแล้วก็อย่าลืมติดแฮชแท็กไม่ไหวบอกแบรนด์ Challenge ด้วย ครับผม ครับมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับมาเป็น 50 ผู้โชคดีกันครับ ครับ คุณผู้ชมสามารถไปร่วมสนุกกันได้แต่ตอนนี้เลยนะคะเอาวันนี้ถึงจะแบบมีโมเมนต์ที่เราเหมือนจะไม่ไหว แต่ว่าพอได้ไปลงไปพื้นที่จริ ไป ง ช่วย มั แล้วใจมันฟูนะ ใช่ถูกต้องยังมีสมาชิกชาวมิชชั่นทำด้วยใจโมเมนต์ไหนไม่ไหวบอกแบรนด์นะคะ มารอลงพื้นที่เพื่อไปพิสูจน์ว่าการเทิร์นโมเมนต์ไม่ไหวเป็นโมเมนต์ดีๆในการช่วยเหลือคนมันทำให้แบบเราใจฟูได้จริงๆไงติดตามครั้งหน้าเนี่ยคู่ไหนจะมาปฏิบัติภารกิจนะครับเพื่อส่งต่อพลังดีๆยังไงติดตามด้วยนะคะกับมิชชั่นทำด้วยใจโมเมนต์ไหนไม่ไหว บอกแบรนด์ วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย EP ต่อไปถึงคิวของ2น้องเล็กของเราเจมินายโฟร์ตัวแทนโมเมนต์เรียนไม่ไหวที่จะออกไปสารต่อความตั้งใจของทั้งคู่ที่อยากจะช่วยเหลือน้องๆนักเรียนในโรงเรียนที่ขาดแคลนได้เจอน้องๆรุ่นจิ๋วแบบนี้ก็เลยต้องเอาความสดใสเข้าสู้เอาไปแล้วโกยอยู่นี่ไว้แถมมาปล่อยพลังกันจุกๆแบบเหนื่อยไม่ไหวเดินภารกิจระดมสมองและความสร้างสรรค์พร้อมแล้ว สู้สุดใจกันขนาดนี้จะพิชิตมิชชั่นได้สำเร็จไหมรอลุ้นและให้กำลังใจกันในมิชชั่นทำได้ใจโมเมนต์ไหนไม่ไหวบอกแบรนด์